for the bird ภาคเสียงภาษาไทยโดยโคทมินสบายจังเลยวันนี้เฮ้ยสบายจังนี่แหละเฮ้ยเนี่ยจะมาการปิดทำไมเนี่ยฮะ ทำไม ที่ทะเลาะกันอีกแล้วโอ้ยจะชนทำไมนะฮะนี่นะตอนเป็นทะเลาะนะฮะโอ้ยดูชนแล้วชนแล้วเนี่ยฝั่งนี้ชนแล้วเนี่ยฮัลโหลทำอะไรอยู่ ใครอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ยสวัสดีพวกทำอะไรกันเยอะ ใครอ่ะมันตาแบบนี้ตลกใช่ไหม แบบนี้ เยอะ เล่นหน่อยดิขอเล่นหน่อยได้ปะล่ะ ไปจากตรงนี้ดีกว่า ไปด้วย ดู ท่าทางไม่น่าเล่นด้วยใช่ไหม ทำร้ายปลาเล่นด้วยเลย จะไปไหนขอเล่นด้วยกันดิ โอ้ยหน้าตาประหลาดมากเลยโอ้โหหน้าตัว เอา โอ้ย แล้วขอเล่นด้วยกันสิ เยอะโอ้ย โอ้ย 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 ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ย ไป ไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไป นี่แหละ โอ้ย โอ้ย จิกเลยนี่เฮ้ยไล่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวเฮ้ย มองข้างล่างเร็ว แย่ แล้ว อ้าวหายไปไหนกันหมดล่ะเอ๊ะนี่มันขนอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเก็บจะมัดเฮ้ย อ่ะ หาย อันนี้ขนเอาไปปิดสิ ทำนี่ โอ้ยน่าอายอ่ะโอ้ยหาที่ซ่อนซ่อนเร็ว จบละ